สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเกาะนามิ ก็ข้างหลังก็เป็นร้านอาหารนะทางที่นี่ก็เปิดเพลงเกาหลีทุกร้านอาหารนี่ต้องมีนี่ครับ ก็จะบรรยากาศก็จะเกาหลีหน่อยหนาวไหม หนาวครับ ตอนนี้กี่องศาคะ ตอนนี้ไม่รู้กี่องศา ใส่กี่ชั้น ข้าง ก็หนาวมาก ข้างล่างใส่3 ชั้นไม่อยู่ แต่ใส่บูทอยู่นะ แต่บูทมันกัดอ่ะ อันนี้แม่กำลังงอแงว่าจะกินข้าวเลยหรือว่าจะข้ามไปก่อนเธอมีความเห็นว่ายังไง ข้ามไปมันมีอะไร มีของกิน จะเอาไงดีนี้ตอนนี้กำลังจะข้ามไปเรือแล้วสรุปแล้วเราจะขึ้นเกาะไปก่อนครับแล้วไงเดี๋ยวขึ้นเกาะขึ้นเรือจะถ่ายทีนึงนะไปแล้ว